AFP และ RT รายงานว่าเซอร์เกย์ ลาฟรอฟรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียกล่าวระหว่างแถลงข่าวร่วมกับผู้นำเยเมนเมื่อวานนี้กรณีประธานาธิบดีเอ็มมานูเอล มาครงของฝรั่งเศสออกมาพูดถึงความเป็นไปได้ที่สมาชิกนาโตอาจจะส่งทหารเข้าร่วมรบกับยูเครนเพื่อสกัดชัยชนะของรัสเซียโดยลาฟรอฟแนะให้ชาติตะวันตกหรือนาโตคิดอ่านอย่างมีเหตุผลและรอบคอบมากกว่านี้ขณะที่คอนสแตนติน โคซาเชฟรองประธานวุฒิสภารัสเซียออกมาเตือนผ่านทางเทเลแกรมเมื่อวานนี้ว่าหากนาโต้ส่งทหารไปยูเครนจริงก็จะนำไปสู่ความหายนะแน่เพราะเท่ากับเป็นการประกาศสงครามกับรัสเซียและรัสเซียจะไม่ทนกับความเคลื่อนไหวครั้งนี้ของนาโต้เพราะการที่นาโต้เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับยูเครนตลอด2 ปีที่ผ่านมาก็ถือเป็นการสนับสนุนยูเครนอยู่แล้วแต่การส่งทหารเข้าร่วมรบถือเป็นการล้ำเส้นแดงของรัสเซียการออกมาเตือนของโคซาเชฟสอดคล้องกับคำพูดของดมิทรี เพสคอฟโฆษกทำเนียบเครมลินที่เตือนว่าการที่ทหารนาโต้ร่วมรบกับยูเครนจะนำไปสู่การเผชิญหน้าโดยตรงระหว่างนาโต้กับรัสเซียคำแถลงของมาครงเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาได้สร้างความตกอกตกใจให้กับชาติสมาชิกนาโต้ทำให้เจนสโตเทนเบิร์กเลขาธิการนาโต้และชาติตะวันตกต่างออกมาปฏิเสธแทบจะทันทียืนยันว่าไม่มีแผนที่จะส่งทหารไปยูเครนโดยสหรัฐเป็นชาติล่าสุดที่ออกมาปฏิเสธโดยจอห์นเคอร์บี้โฆษกสำนักงานความมั่นคงสหรัฐยืนยันว่าสหรัฐมีแค่ทหารอเมริกันที่ประจำการอยู่ที่สถานทูตในกรุงเคียฟเท่านั้นและว่าสิ่งที่สหรัฐมุ่งให้ความสำคัญตอนนี้ก็คือการผลักดันให้สภาคองเกรสผ่านงบความช่วยเหลือด้านอาวุธล่าสุดให้กับยูเครนโรเบิร์ต ฮาเบกรองนายกรัฐมนตรีของเยอรมันเองก็ออกมาปฏิเสธคำพูดของผู้นำฝรั่งเศสที่ว่ายูเครนอาจจะได้รับการสนับสนุนด้วยการส่งทหารชาติตะวันตกเข้าประจำการในยูเครนซึ่งตอกย้ำถ้อยแถลงของนายกรัฐมนตรีโอลาฟ ชอลผู้นำเยอรมนีที่เขากล่าวว่าตนเองยินดีหากฝรั่งเศสกำลังจะพิจารณาวิธีการสนับสนุนยูเครนให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นแต่หากเขาสามารถเสนอแนะได้ก็ให้ส่งอาวุธเพิ่มทำในสิ่งที่สามารถทำได้ในขณะนี้มอบกระสุนและรถถังให้ยูเครนซึ่งสามารถส่งได้เลยในตอนนี้ส่วนบอริส พิสโตริอุสรัฐมนตรีกลาโหมของเยอรมนีก็ปฏิเสธที่จะส่งทหารเยอรมันไปยังยูเครนเช่นกันพิสโตริอุสชี้ว่าการส่งทหารภาคพื้นดินไม่ใช่ทางเลือกของเยอรมันด้านนายกรัฐมนตรีโปแลนด์เองและนายกรัฐมนตรีแห่งสาธารณรัฐเช็กก็ออกมาปฏิเสธคำกล่าวของผู้นำฝรั่งเศสในทิศทางเดียวกันโดยระบุว่าพวกเขาไม่มีแผนที่จะส่งทหารไปยังยูเครนAFP รายงานว่าเหมาหนิงโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนออกมาแถลงข่าวในวันนี้โดยเปิดเผยว่ารัฐบาลจีนจะส่งนายหลี่หุยผู้แทนพิเศษจีนประจำภูมิภาคยุโรปและเอเชียเยือนรัสเซียยูเครนและสำนักงานใหญ่สหภาพยุโรปภายในสัปดาห์นี้เพื่อพูดคุยหารือในประเด็นการสู้รบในยูเครนที่ยืดเยื้อเข้าสู่ปีที่3แถลงการของกระทรวงการต่างประเทศจีนเผยว่าการเดินทางครั้งนี้ถือเป็นความพยายามทางการทูตครั้งที่2ของจีนในการแสวงหาข้อยุติวิกฤตการณ์ยูเครนหลังจากหลี่หุยเดินทางเยือนมอสโกเคียฟและสำนักงาน EU มาเมื่อปีที่แล้วในความพยายามเดียวกันและครั้งนี้หลี่หุยจะเดินทางต่อไปยังฝรั่งเศสเยอรมนีและโปแลนด์ด้วยเมาหนิงกล่าวว่าตลอด2 ปีที่ผ่านมาจีนได้พยายามผลักดันสันติภาพและผลักดันให้มีการเจรจาสงบศึกมาอย่างต่อเนื่องและตอนนี้การฟื้นฟูสันติภาพและการยุติการสู้รบถือเป็นเรื่องเร่งด่วนที่สุดโดยจีนจะยังคงเล่นบทบาทภายใต้แนวทางและภูมิปัญญาแบบจีนในการคลี่คลายปัญหาและยุติวิกฤตการณ์ยูเครนทั้งนี้สื่อตะวันตกมองว่าจีนและรัสเซียได้ยกระดับความสัมพันธ์และความร่วมมือทุกด้านในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมารวมทั้งด้านเศรษฐกิจการทูตและทางยุทธศาสตร์โดยเฉพาะหลังจากที่รัสเซียเคลื่อนทัพเข้าสู่ยูเครนนักวิเคราะห์ตะวันตกกล่าวว่าจีนกุมอิทธิพลเหนือรัสเซียและมีท่าทีจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากรัสเซียถูกโดดเดี่ยวจากประชาคมโลกนั่นเองมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้
เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ